ากถอนโคนกันเลยทีเดียวโอ้โหโอ้โหโอ้โหขนลากถอนโคนโอ้โหหินโอ้โหโอ้โหงับหินด้วยโอ้โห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 ลากดึงกันมาเลยดึงกันมาเป็นต้นๆเลยข้างล่างของโคนเป็นไงเราไม่ต้องดึงเราไม่ต้องกำจัดให้เมื่อยตุ่มเรามีห่านจิกของแท้จัดการวัชพืชให้ทำไมร้อยถ้าเกิดไม่ร้องเสียงดังนี่จะเลี้ยง20 ตัวเลยเนี่ยตัวเดียวปวดหัวขนาดนี้ปวดหัวกันทั้งบ้านเป็นไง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 ดึงกันไปต้นๆดึงกันไปต้นๆเป็นไงเราจะฟันหักเป็นไงถ้าเราดึงเองเนี่ยอาจจะได้แต่ใบได้แต่โคนนะแต่ไม่ได้รากนี่เป็นไงนี่เป็นไงเราเขาจะกินรากเพราะฉะนั้นเองต้องตายแล้วกินอย่างนี้แล้ววันหน้าจะมีให้กินไม่ได้หรอถอนมันได้หมดถอนได้หมดถอนได้หมดทำไมเสียงไม่ดังนี่จะเลี้ยง20 ตัวเลยถอนมาถอนมาถอนมามาสิ